พี่น้องกินบักหน้ากับข้าวกินก้อยกุ้งเผ็ดผักนกกินบักหน้ากับข้าวก่อนเผ็ดแห้งข้าวก็ห้อนเคยกินบ่พี่น้องบักนัดภาษาอีสานหรือว่าภาษาไทยสับปะรดนะจ๊ะหวานเท่าแล้วกินข้าวกับหมากไหมพี่น้องกินข้าวกับผลไม้ลองกันดูพี่น้องหวานหวานเลยสิพี่น้อง